ดีครับอยู่กับช่องพุทธเขมราชครับผมนี้เราก็อยู่กับเจ้าแก๊ส320D2 นะครับชมอีกมุมกันครับสำหรับเจ้าแก๊สแมวยักษ์ทรงพลังเดียวเต็มนะครับทุกกี้ใหญ่ๆฝั่งนั้นก็แคนเตอร์นั่นก็พี่หลงสุดรอเราชมกันแบบใกล้ๆกันเลยนะครับคลิปนี้เทียบขนาดของเมื่อกี้กับกระบะรถ6 ล้อก็ใหญ่จะพอๆกันนะครับทีมงานนี้หยอกกันดีนะสร้างสีสันในการทำงานครับจะได้ไม่เครียดเต็มนะครับไปเราถามทางพี่หลอดนะครับแกบอกแกใช้โหมดธรรมดาโหมดปกติถือว่าเร็วนะครับกับโหมดปกติอาจจะใกล้ไปหรือเปล่าก็ขออภัยด้วยนะครับอยากให้ชมกันใกล้ๆตัดดินใส่ที่หลงแต่งซิ่งแต่งสวยครับช่องพุทธเขมราชก็มีโอกาสได้ถ่ายแคท320Dเป็นครั้งแรกนะครับเพิ่งเคยเห็นการทำงานแต่ว่าจะเห็นแต่ไกลๆไม่งั้นก็รถจอดครับไม่มีโอกาสได้ถ่ายให้ดูสักทีไม่รู้จะเทออกหรือเปล่ามีแต่ตมไปแล้วหลงออกตัวไปแล้วนี่
ก็ค่อนข้างลำบากนะครับกว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปมุมนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับย้อนแสงด้วยครับย้ายดูครับดูรับเข้ามุมเดิมมุมเมื่อกี้ย้อนแสงครับเดี๋ยวคือเก่านะครับขออนุญาตเราภาษาบ้านเฮานะครับเนาะคือว่ามีความเร็วไปได้กันครับเร็วเสียงปั๊มหอนๆนะครับออกตัวไปแล้วหรือเปล่าไปแล้วครับไปแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องวุฒิเขมราชด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบรถบรรทุกรถแมคโครรถเกี่ยวกับเครื่องจักรหนักทางผมก็จะพยายามถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆของหนักนะครับจับมา2 อุ้มจะเต็มกระบะแล้วครับสุดยอดจริงๆก้อนเมื่อกี้ไงครับตักที่4ฝาท้ายแตกกันเลยทีเดียวไปแล้วเดี๋ยวออมไปแล้วจะจวดเดี๋ยวออมจะจวดรู้สึกว่าดินจะติดเมื่อกี้นะก็ไม่เป็นไรครับตักเต็มอุ้มกันเหมือนเดิมใจสะใจจริงๆครับเมื่อกี้มีกระดกด้วยครับดินค่อนข้างหนักนะครับช่วงนี้ดูกระดกนะไม่กระดก
เขายืดไปสุดแขนเมื่อกี้แกยืดสุดแขนแล้วเลยกระดุกยังไงก็ฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราชด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็จะพยายามหาถ่ายคลิปแล้วก็ต้องให้ชมกันเรื่อยๆนะครับอีกไม่กี่วันก็ถึงวันหยุดยาวแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันหยุดวันแรกนะครับวันที่4 กันยานะหยุดยาวไปถึงนู่นวันจันทร์นะครับทำงานอีกทีก็วันอังคารที่8ก็จะพยายามถ่ายคลิปแล้วก็ทุกให้ชมกันเรื่อยๆจะพยายามแพนกล้องตามที่แชทของเราจะได้เต็มแล้วครับออกตัวได้เลยไปลูกพี่ไปสำหรับคลิปนี้เราก็จากกันไปกับแคท320 D2 นะครับยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราชด้วยนะครับ